สวัสดีครับคลิปนี้จะมาแนะนำการไดคัตต้นไม้หรือตัดฉากพื้นหลังต้นไม้ออกนะครับต่อจากคลิปแรกนะครับซึ่งความแตกต่างของคลิปแรกและคลิปนี้ก็คือฉากหลังของต้นไม้จะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นจะตัดยากขึ้นนะครับผมมาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างเมื่อเราเปิดไฟล์ภาพขึ้นมาแล้วนะครับเรามาเลือกที่ Channel แล้วก็ช่อง Blue นะครับ Red Green จะสว่างจะตัดยากนะครับให้เลือกที่ Blueสีคอนทราสต์จะชัดเจนเสร็จแล้วเราคลิกค้างแล้วก็ลากมา copy ไฟล์ต้นฉบับไว้นะครับแล้วก็เลือก layer blue copy ครับกด control l เพื่อที่จะเรียกฟังก์ชัน level ขึ้นมาครับหรือจะไปตรง image หรือ adjustment แล้วก็ level ก็ได้นะครับเป็นเครื่องมือเดียวกันนะครับเสร็จแล้วที่แท็บตรงนี้นะครับก็เลื่อนซ้ายขวาเพื่อที่จะปรับความเข้มความสว่างนะของต้นไม้แล้วก็พื้นหลังให้ชัดเจนนะครับโดยเราจะให้ต้นไม้มีสีเข้มพื้นหลังจะเป็นสีสว่างขาวนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราเลื่อนแล้วจะรู้สึกว่าฉากหลังที่อยู่ด้านล่างที่มีต้นไม้เนี่ยมันจะไม่เป็นสีขาวเลยเราเลื่อนไปก่อนครับให้ต้นไม้มันคอนทราสต์ชัดเจนถ้าเลื่อนขาวเกินไปมันก็จะตัดเยอะนะครับจะเหลือใบไม้น้อยนะครับเอาประมาณประมาณนี้นะครับกดโอเคเห็นไหมครับว่าจะมีรายละเอียดของพื้นหลังที่มันยังไม่ขาวนะครับเราจะทำยังไงง่ายๆเลยก็คือเราใช้บลัดนะครับกดที่รูปเมนูด้านซ้ายมือนะครับรูปผู้กันนะครับแล้วก็เลือกบลัดทูนะครับและตรงช่องนี้นะครับให้โฟกัสนะครับเป็นสีขาวแบ็กกราวด์สีดำนะครับขาวดำถ้าใครยังไม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนสีแล้วสลับสีนะครับเอาให้เป็นสีขาวนะครับโฟกัสสีขาวเราก็จะมีรูปวงกลมนะครับเป็นรูปบลัดคลิกขวาเลือกขนาดของบลัดแล้วตรงฮาร์ดก็คือความฟุ้งของผู้กันของบลัดนะครับอันนี้เส้นจะคมถ้าเลื่อนมาเปอร์เซ็นต์น้อยจะฟุ้งเยอะนะครับก็เลื่อนตามความเหมาะสมนะครับตรงส่วนไหนต้องการให้คมก็เลื่อนเอามาสุดถ้าเลื่อนสุดเลยเส้นก็จะคมนะครับตัดออกคมเห็นไหมครับตัดให้หมดนะครับซูมเข้าไปดูแล้วก็ลบรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะครับกด alternate ค้างแล้วก็หมุนลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับหมุนเข้าหมุนออกหมุนออกจากตัวก็จะเป็นการซูมเข้านะครับหมุนเข้าตัวก็จะซูมออกอย่าลืมกด alternate ค้างด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็จะระบายนะครับระบายส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับย่อขยายผู้กันโดยใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็เลื่อนขนาดของผู้กันนะครับให้ใหญ่เล็กตามพื้นที่กด Space Bar นะครับจะมีรูปมือขึ้นแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาเอานะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ระบายไปครับตรงส่วนนี้นะครับก็ค่อยๆระบายนะครับเดี๋ยวมันจะไประบายทับต้นไม้นะครับตรงนี้หัวบลัดมันจะใหญ่ไปแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงนะครับเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ได้กด Space Bar ค้างเลื่อนครับตรงนี้พื้นที่เยอะเราก็ขยายบัตรให้มันใหญ่นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับตรงใบไม้นี่แล้วค่อยๆลบตรงส่วนที่เป็นขอบของต้นไม้นะครับสเปซบาร์กดย่อดูนะครับรายละเอียดตรงไหนที่ต้องการเป็นพื้นที่ที่จะลบเยอะๆแล้วก็กด alternate แล้วก็เลื่อน looking มาขยายออกนะครับซูมออกนะครับลบเลยครับ
ตรงส่วนนี้ปรับหัวบลัดให้เล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดครับขยายไปอีกก็ได้นะครับจะเห็นพิกเซลที่แตกต่างเห็นไหมครับเห็นสีที่แตกต่างแล้วก็ลบได้ง่ายขึ้นหรือจะย่อหัวบลัดลงอีกก็ได้นะครับเอาสักเล็กๆเลยแล้วก็จะลบอันนี้ลบแบบค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ก็จะไม่ถึงละเอียดมากนะครับหยาบๆหน่อยนึงแต่ก็ถือว่าละเอียดระดับหนึ่งนะครับตรงนี้เหลือตรงนี้ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับลบไปโอเคขยายดูกดอัลเทอร์เนทค้างแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงขยายครับตรงส่วนนี้นี่เห็นไหมครับนี่ยังไม่ขาวนะครับขยายแปลงระบายลงไปเลยนะลองขยายดูนะครับแล้วก็เลื่อนดูว่าขาวหมดหรือยังนะครับตรงส่วนพื้นหลังนี่ติดตรงนี้อยู่นะเรียบร้อยแล้วคราวนี้ถ้าต้องการที่จะลบพื้นหญ้าออกด้วยนะครับเราก็ระบายสีขาวไปเลยก็ได้นะครับหรือเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปลบที่หลังได้ครับผมเมื่อทำการระบายพื้นหลังสีขาวต้นไม้สีดำแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการ select ครับผมกด control ค้างแล้วเลือกที่ blue copy ครับมันก็จะทำการ select ภาพนะครับพื้นที่ที่เราต้องการเก็บไว้นะครับและก็ไปที่ layer ขอโทษครับไปที่ rgb ครับเปิด rgb ทั้งหมดภาพสีก็จะกลับมาแล้วก็จะเห็นว่าเป็นสีส้มๆแดงๆคลุมอยู่นะครับตรงพื้นที่นี้คือเราจะเก็บไว้นะครับแล้วก็ไปที่เลเยอร์ไปเลือกตรง move to ไว้นะครับและก็กด alternate ค้างไว้และก็มาเลือกตรง mask นะครับตรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลมตรงกลางครับแล้วก็กดคลิก1ทีเห็นไหมครับว่าพื้นหลังถูกลบไปแล้วแล้วก็พื้นหญ้ายังอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ระบายสีขาวไปแล้วตอนนี้ยังเอาไปใช้งานไม่ได้เห็นไหมครับมันจะมีรูปต้นฉบับกับรูป layer mask นะครับเราก็ไปคลิกที่ layer mask คลิกขวาแล้วก็ apply layer mask นะครับปั๊บมันก็จะเป็นภาพเดียวกันนะครับเป็นชิ้นเดียวกันแล้วคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะลบพื้นหญ้านะครับเราก็ใช้วิธีการลบธรรมดาเลยครับอาจจะเป็นยังลบก็ได้หรือจะเป็น polygonal raster tool ก็ได้นะครับ polygonal raster tool ก็จะลบเร็วหน่อยนะครับก็เลือกเลยนะเลือกพื้นที่ที่เราจะลบซูมเข้าโดยกด alternate นะครับพื้นที่ตรงไหนที่ต้องการรายละเอียดที่ชัดเจนหน่อยนะครับกด space bar ค้างนะครับแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายทางขวากด alternate ค้างขยายครับแล้วก็มาตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็กดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ดนะครับลบเรียบร้อยครับกด control d ยกเลิก select ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกดคลิกดูเห็นไหมครับจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมที่มัน select ไว้ตรงนี้มันทำไมมันไม่ไป select ใกล้ๆกับต้นไม้เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ยังมีการลบไม่เนียนหรือว่าลบออกไม่หมดนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการใช้ยังลบเลยแล้วครับเลยหรือจะใช้ polygonal raster tool ก็ได้ครับแบบเมื่อกี้นี้อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันจะเบลอๆมันแบบมันจะมีรายละเอียดแบบเบลอๆนะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะลบทิ้งหมดแล้วแล้วก็มาเลือกตรงบริเวณพื้นที่ต้นไม้เท่านั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเราลองซูมดูนะครับซูมดูเห็นไหมครับรายละเอียดของใบไม้ยังอยู่ง่ายไหมครับผมลองไปทำกันดูนะครับเอาไปปรับใช้กันดูนะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ